ผู้โดยสารคะขณะนี้ได้มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะน้องแอนขออภัยในความล่าช้าในเที่ยวบินนี้อีกครั้งค่ะเพื่อความปลอดภัยของความกรุณาท่านผู้โดยสารยังคงนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของท่านด้วยค่ะสำหรับผู้โดยสารที่มีกระเป๋า